มิสซินวินสาขาเริงนกทายินดีต้อนรับค่ะวันนี้มาพร้อมกับสายฝนอันโปรยปรายนะคะชุ่มฉ่ำกันทั่วทุกพื้นที่ไหมคะเพื่อนๆคะวันนี้เราจะพามาชมรถจักรยานยนต์ฮอนด้ามิสซินวินจำหน่ายรถจักรยานยนต์ฮอนด้าทุกรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถมือสองพร้อมส่งค่ะตัวนี้เป็น Honda Wave 110i ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 2,900 บาทนะคะ 2,900 บาท พร้อมรับของสัมมนาคุณอีกมากมายนะคะ รถมือสองเกรด A สภาพนางฟ้า ดาวน้อยผ่อนนานๆนะคะ ผ่อนนานถึง36 งวดด้วยกันนะคะ